ชวนคิดเอพิโซด2นะคะวันนี้จะมาชวนคิดกันว่าเราจะ manifest ความสุขที่แท้จริงได้อย่างไรนะคะและก็เป็นการสรุปหนังสือ Mind Magic ของคุณหมอ James R. Doty ด้วยโอเคคุณหมอ James Doty อะค่ะเป็นคุณหมอเรียกว่า neurosurgeon ก็คือเป็นศัลยแพทย์ระบบประสาทผ่าตัดสมองนะคะแล้วก็เขาเคยเขียนหนังสือชื่อInto the Magic Shopเล่มนั้นก็ถูกแปลไทยไปแล้วก็ทุกคนไปหาซื้อกันได้นะคะแต่วันนี้นุกจะมาสรุปหนังสือแล้วก็เรื่องสำคัญว่าหนังสือชื่อ Mind Magic ของเขาเนี่ยมันถูกอธิบายโดยประสาทวิทยาศาสตร์ได้อย่างไรบ้างก็คือ neuroscience manifestation ที่เราเห็นใน popular culture อะค่ะมันจะเป็นการเน้นความสุขแบบที่เรียกภาษาอังกฤษเรียกว่า pleasure ก็คือมันเป็นการเสพสุขแบบรู้สึกทางกายภาพทางกายแล้วก็จะเป็นการเสพสุขในเชิงวัตถุซะมากแล้วก็ยังมีอีกไอเดียด้วยว่าเวลาเราอยากจะ manifest อะไรบางอย่างค่ะมันขึ้นอยู่กับพลังของจักรวาล universe หรือสิ่งลี้ลับ higher power ข้างนอกตัวเรานะคะที่จะช่วยดลบันดาลใจให้ความตั้งใจเราเนี่ย manifest ออกมากลายเป็นจริงแต่ทีนี้เป็นในส่วนของคุณหมอค่ะจะบอกว่ากระบวนการ manifestation เนี่ยไม่ใช่เรื่องของพลังสิ่งลึกลับข้างนอกเลยแต่ว่ามันคือการที่เรารู้จักใช้พลังของสมองของเราเองในการที่จะช่วยเราโฟกัสในสิ่งที่เราอยากให้สมองเราโฟกัสและก็ทำให้มันเกิดขึ้นอย่างแรกเลยค่ะจะชวนคิดกันว่าความสุขที่แท้จริงแล้วที่เราอยาก manifest กันคืออะไรกันแน่นะคะในภาษากรีกมันจะแบ่งเป็น2คำว่า hedonistic และก็ eudaimonia รวมถึงในเชิงวิทยาศาสตร์ด้วยก็แบ่งความสุขเป็น2ประเภทแล้วมันคือยังไงนะคะ hedonistic เลยเนี่ยเราจะคุ้นชินกับคำว่า happy ก็แฮปปี้มีความสุขเนี่ยคือ hedonistic มันจะเป็นความสุขแนวแบบว่าฉันรู้สึกสบายใจสะดวกสบายเช่นแบบว่าความสุขจากการเสพสิ่งต่างๆนะคะแบบในเซนส์ความสัมผัสเราการกินดื่มช้อปปิ้งออนไลน์อย่างนี้เป็นต้นส่วนความสุขแบบที่2ค่ะเรียกว่า eudaimonia แปลตรงๆตัวมันจะแปลว่า human flourishing นะคะก็คือมนุษย์ที่เบิกบานแล้วก็แบบว่าเติบโตก็คือมันเป็นความสุขที่เกิดจากการที่เรารู้สึกว่าเราได้ทำอะไรที่มันทำให้เราเติบโตและก็รู้สึกว่าชีวิตมีความหมายนอกเหนือจากเรื่องที่เกี่ยวกับแค่ของตัวเองแล้วมันจะเป็นความสุขประเภทที่แบบมันไม่ใช่ความรู้สึกทางกายจริงๆมันอาจจะเป็นการแบบเราทำอะไรสักอย่างหนึ่งที่ทำให้รู้สึกว่าเราท้าทายจนเราเครียดหรือกังวลด้วยซ้ำแต่ว่าเราจะไม่ย่อท้อเพราะเราอยากเติบโตแล้วก็เราอยากจะแสดงออกอย่างสร้างสรรค์แล้วก็มีประโยชน์ต่อวัฒนธรรมต่อชุมชนของเราเองหรือว่าอะไรก็ตามที่นอกเหนือจากตัวเราเองทีนี้ค่ะมันมีวิจัยอันนึงว่าจากนักวิทยาศาสตร์พันธุกรรมก็คือ genetics researcher นะคะเขามีการให้ผู้เข้าร่วม100กว่าคนค่ะตอบแบบสอบถามประเมินตัวเองเข้ามาว่ามีความสุขบ่อยครั้งแค่ไหนแล้วคำถามเนี่ยจะเหมือนแบ่งเป็น2ส่วนคำถามที่ถามว่าสุขบ่อยครั้งแค่ไหนจะเป็นคำถามแนวแบบ hedonistic คุณมีความสุขบ่อยครั้งแค่ไหนคุณรู้สึกว่าชีวิตมันมีอะไรที่น่าสนใจคุณพบเจอมันบ่อยครั้งแค่ไหนกับคำถามส่วนที่2นะคะเป็นการถามแบบว่าคุณรู้สึกว่าชีวิตมันมีความหมายบ่อยแค่ไหนรู้สึกว่าชีวิตมันมีทิศทางหรือว่ารู้สึกว่าคุณได้พบเจอประสบการณ์บ่อยแค่ไหนที่ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณอยากจะเติบโตแล้วก็ทำประโยชน์แก่ส่วนรวมบ่อยแค่ไหนทีนี้ค่ะแล้วก็พอเขาได้รับตอบแบบสอบถามมานะคะเขาก็นักวิจัยเองก็ไปเก็บตัวอย่างยีนส์จากผู้ตอบแบบสอบถามทีนี้เขาเจอว่าในคนที่ตอบแบบสอบถามมาค่ะว่าคนที่ตอบว่าฉันมีความสุขแบบเจอความสุขบ่อยครั้งแบบ hedonistic ที่มีน้ำหนักมากกว่าว่าชีวิตมีความหมายเนี่ยปรากฏว่าลักษณะยีนของคนเหล่านี้ค่ะมีการแสดงออกของยีนที่เหมือนกับคนที่เจอความทุกข์ยากลำบากแบบเรื้อรังเรียกว่า chronic adversity และความยากลำบากแบบเรื้อรังเนี้ยมันเช่นจากอะไรบ้างนะคะเช่นคนที่เจอแบบความเศร้าโศกหรือ grief แบบเรื้อรังหรือคนที่เจอความโดดเดี่ยว loneliness แบบเรื้อรังอย่างนี้สรุปแปลว่าอะไรล่ะแปลว่าการว่ายิ่งเราเสพสุขแบบเชิงกายภาพค่ะ hedonistic อยากได้มาซึ่งสิ่งนู้นสิ่งนี้สิ่งนั้นว่าฉันอยากจะสบายใจสะดวกสบายปรากฏว่ายิ่งเสพสุขเชิงนั้นยิ่งทำให้ร่างกายเราเองตัวยีนในร่างกายเลยมันตอบสนองเหมือนกับว่าเราเป็นคนที่เจอความทุกข์ยากลำบากเรื้อรังแบบ
แล้วก็เป็นคนที่แบบเศร้าโศกแบบ lonely อย่างนี้มันชวนคิดกันนะคะว่าหรือเราควรจะมาคิดกันใหม่ว่าคำนิยามคำว่าความสุขของเราอะควรจะเปลี่ยนเป็นแบบไหน มันจริงอยู่ว่าความสุขในเชิงสะดวกสบายกายใจใครก็อยากมีใช่ไหมคะแล้วก็นุกก็เห็นด้วยว่าคนเรามันต้องมีปัจจัย4ครบก่อนที่เราจะข้ามไปว่าเราอยากจะทำสิ่งนู้นนี้นั้นที่เป็นความหมายมีความหมายกับตัวเองและโลกและส่วนรวมนะคะแต่ว่ามันจะมีจุดที่เป็นเหมือน tipping point คือเสพสุขไปมากกว่าเนี้ยมันไม่ได้เพิ่มเติมความสุขเราแล้วกลายเป็นว่ายิ่งทำให้เราร่างกายเองอะยีนออกมาส่งแสดงออกมาว่าเฮ้ยเหมือนเราเป็นคนแบบโดดเดี่ยวเรื้อรังเจ็บป่วยเรื้อรังไม่ดีไม่น่าดี คุณหมอเจมส์โดตี้นะคะเขานอกจากจะชวนคิดแล้วว่าเฮ้ยความสุขที่เราอยากจะ manifest ที่แท้จริงเป็นยังไงใช่ไหมคะว่ามันควรจะเป็นความสุขประเภทไหนทีนี้เราก็มาต่อกันว่าแล้วเราจะ manifest ให้มันเกิดขึ้นจริงได้อย่างไรประมาณ6สเต็ปนะคะแต่ว่าโดยรวมแล้วคุณหมอเขาจะอธิบายการทำงานของสมองของร่างกายนะคะเหมือนแบ่งเป็นโหมดที่เรียกว่า love mode โหมดความรักนะคะแล้วก็ fear mode โหมดความกลัว อันนี้ถ้าแปลงหยาบๆเลยมันก็จะเหมือนเป็นโหมดการทำงานของระบบ Parasympathetic ที่เกิดขึ้นเวลาร่างกายเรารู้สึกรีแลกซ์ปลอดภัยนะคะกับระบบที่เป็น Sympathetic Nervous System ที่ไว้เป็น Fight Flight or Freeze Response ก็คือจะสู้จะหนีหรือว่าจะหยุดอยู่กับที่นะคะเวลาเจออันตรายหรือเจออะไรที่น่ากลัว ทีนี้คุณหมอเขาก็อธิบายการทำงานของสมองค่ะว่าเราเนี่ยจะทำให้ระบบประสาท Parasympathetic Nervous System ต่อตัวย่อเราจะเรียก PNS นะคะเราจะทำให้ระบบ Parasympathetic เนี่ยมันมาไฮแจ็ควิธีการทำงานของระบบ Sympathetic Nervous System คือ SNS ได้ยังไงเราจะมาหาวิธีกันนะคะว่าเราจะไฮแจ็คให้ระบบ SNS มาช่วยเราแทนได้ยังไงนะคะ สเต็ปในการ manifest นะคะขั้นแรกเลยก็คือ reclaim our mind reclaim our mind ของคุณหมอคือเรารู้จักการที่เราจะดึงพลังภายในตัวเราเองกลับมาใช้งานค่ะภาษาอังกฤษคือ inner power เป็นความรู้สึกว่าเราอะมีความสามารถในการเลือกสิ่งที่เราจะให้ความสนใจได้คือปัจจุบันนี้เราอาจจะโดนไฮแจ็คจากแบบอินเทอร์เน็ตดิจิทัลแล้วก็ข่าวแล้วก็มีเดีย ที่แบบลงเงินเป็นพันล้านเหรียญต่อปีเลยในการเอาโฆษณาดึงดูดความสนใจเราไปทุกที่แต่เนี่ยเราต้องดึง inner power เรากลับมาดึงความสนใจความสามารถในการเลือกสิ่งที่เราจะสนใจกลับมาแล้วมันจะมีคำค่ะเรียกว่า self agency การที่เรารู้สึกว่าเรามีความสามารถในการควบคุมตนเองได้ทีนี้ self agency อ่ะมันจริงๆแล้วมันเป็น perception เป็นการรับรู้ที่ แปลงแบบ subjectively คือแปลงโดยตัวเราเองไม่ได้ขึ้นอยู่กับข้อเท็จจริงอะไรข้างนอกเลยนะอันนี้เป็นแค่สิ่งที่สมองเราอะเล่าเรื่องให้ตัวเราเองฟังว่าฉันน่ะสามารถควบคุมชีวิตตัวเองได้มากน้อยแค่ไหนแล้วก็มีอีกคำนะคะว่า self efficacy คือความเชื่อที่ว่าบุคคลหนึ่งบุคคลน่ะค่ะแล้วว่าเรามีความสามารถที่จะแบบทำให้เราประสบความสำเร็จในเป้าหมายที่เราตั้งเป้าไว้ได้มันคือความเชื่อว่าเราจะทำเป้าหมายเนี้ยสำเร็จทำได้การที่เราดึง2สิ่งเนี้ยกลับมาว่าฉันน่ะสามารถควบคุมได้นะแล้วก็ฉันสามารถทำได้ด้วยมันจะช่วยให้สมองเราอะค่ะจัดการขบวนการข้างในนะคะเพื่อทำให้เจตนารมณ์ของเราอะเป็นจริงได้คือการที่เราควบคุมความคิดได้เนี่ยมันไปส่งผลต่อระบบ Central Executive Network คือระบบควบคุมส่วนกลางของสมองค่ะทำให้เราสามารถปรับแล้วก็จัดสรรทรัพยากรของสมองเนี่ยให้มันเพื่อทำให้เราบรรลุเป้าหมายการเราจดจ่อตั้งเป้าอะไรไว้เนี่ยแล้วมันก็จะเป็นการฝังเจตนารมณ์ของเราลงไปในจิตใต้สำนึกใน subconscious นะคะแล้วการที่เราฝังลงไปในจิตใต้สำนึกเนี่ยมันจะเป็นการเพิ่มโอกาสในการที่ทำให้ความปรารถนาเป็นจริง สเต็ป2 clarify what you want ทีนี้นะคะเรามาต่อกันว่าอะไรอะคือสิ่งที่ฉันน่ะอยากได้จริงๆอย่างแรกเลยค่ะเราต้องหาเข็มทิศภายในใจเราให้เจอก่อนว่าอะไรคือสิ่งที่เราอะปรารถนาจริงๆโดยที่ไม่เกี่ยวกับมีเดียข้างนอกนะคะที่ยัดเยียดเข้ามาทีนี้เราอะจะตั้งหาเจตนารมณ์ของเรายังไงใช่ไหมก็เราต้องให้ลองย้อนกลับไปนึกถึงช่วงเวลาที่เรารู้สึกว่า เราเติมเต็มอะว่ามันเป็นยังไงแล้วก็ลองทบทวนกันดูว่า
อะไรบ้างคือทำให้เรารู้สึกดีแล้วก็รู้สึกสอดคล้องกับตัวเองก็การคิดตั้งเป้าอย่างงี้ใหม่อะค่ะมันจะช่วยให้เราปรับจูนเข็มทิศภายในเราแล้วก็สามารถระบุสิ่งที่สำคัญจริงๆสำหรับเราได้คำถามที่ลองถามได้นะคะเช่นอะไรบ้างคือสิ่งที่ทำให้ฉันรู้สึกอบอุ่นใจอย่างยั่งยืนข้างใน sustainable ค่ะแบบมันเป็นความสุขอบอุ่นใจแบบยาวๆ อะไรคือทำให้ฉันรู้สึกว่าเฮ้ยฉันถูกเติมเต็มแล้วก็สมบูรณ์แล้วก็สอดคล้องกับตัวเองอย่างลึกซึ้งตอนไหนพอถามคำถามนี้อะค่ะมันจะช่วยให้เราปรับโหมดไปเป็นโหมดแบบอารมณ์เชิงบวกมากขึ้นแล้วในระบบ Parasympathetic Nervous System เนี่ยจะถูกกระตุ้นขึ้นทำให้เราสามารถเข้าถึงอารมณ์อย่างเช่นเรารู้สึกมหัศจรรย์ใจนะคะรู้สึกซาบซึ้งขอบคุณ gratitude แล้วก็รู้สึกถึงแรงบันดาลใจได้ แล้วอารมณ์เชิงเนี้ยมันจะทำให้เราช่วยระบุความปรารถนาที่เรามีจริงๆได้ทีนี้ค่ะสมองอะมันมีระบบวิธีแบบจำแนกข้อมูลภาษาอังกฤษนะคะเรียกว่า value tagging ก็คือเหมือนมันการติดป้ายอะค่ะว่าอะไรคือคุณค่าที่ฉันให้ความสำคัญบ้างนะคะทีนี้การติดแท็กของสมองอะค่ะมันเป็นส่วนหนึ่งของเครือข่ายสมองเรียกว่า Salience Network ก็คือเครือข่ายส่วนเด่นการรับรู้ มันคืออะไรคะมันคือสมองส่วนที่มันจะกำหนดความสำคัญของข้อมูลน่ะค่ะตามเนื้อหาทางอารมณ์ด้วยแล้วว่ามันเกี่ยวข้องกับสังคมยังไงแล้วก็ว่ามันมีประโยชน์ต่อการอยู่รอดของเรายังไงการที่เรามีอารมณ์เชิงบวกกับบางประสบการณ์มากๆอะมันจะทำให้ประสบการณ์นั้นน่ะมันน่าจดจำต่อสมองเพราะฉะนั้นยิ่งอารมณ์บวกพอซิทิฟมากๆนะคะสมองจะจำ หรือถ้าเนกาทีฟสมองมันจำอยู่แล้วไงแต่ว่าถ้าพอซิทิฟมากๆสมองก็จะยิ่งจำแล้วติดแท็กว่าสิ่งเนี้ยมีคุณค่ากับฉันมากเลยฉันจะจำสิ่งนี้แล้วอารมณ์เชิงบวกที่มันชัดเจนอย่างงี้นะคะมันจะบอกว่าไอ้เจตนารมณ์ของเราอันนี้มันสำคัญนะแล้วแล้วมันก็คุ้มค่าสำหรับสมองที่จะแบบคอยกระตุ้นหาเพื่อที่ว่ามันจะได้ตอบสนองระบบรางวัลของสมองเองมันก็จะทำให้เราอะมันจะเสริมสร้างทำให้ไอ้เจตนารมณ์ของเราอะมันมันมุ่งมั่นมากขึ้น ทีนี้อะค่ะก็จะมีต่อว่าจินตนาการที่เราจินตนาการนะคะแล้วก็มีประสบการณ์เชิงบวกที่ชัดเจนมากๆเนี่ยมันเป็นเครื่องมือสำคัญที่เราจะแบบเอาชนะประสบการณ์เชิงลบได้แล้วไอ้ positive emotion ชัดๆมากๆเนี่ยมันจะทำให้เราทลายความเชื่อที่จำกัดเราไว้ก่อนหน้าแล้วไอ้ positive emotion แล้วก็ imagination เนี่ยมันก็จะกระตุ้นระบบ PNS นะคะ ทำให้เราหลุดพ้นจากแบบรูปแบบเก่าๆแล้วก็นิสัยเชิงลบเพราะว่าระบบออโตเมติกเลยที่มัน default อะจะเป็นระบบ SNS ที่แบบหนีตายเอาตัวรอดก็จะแบบ negative ไว้ก่อนมันก็จะไม่มีเวลาให้เราได้คิดแบบหยุดและคิดไตร่ตรองว่าไอ้ที่รีแอกต์ไปอะมันมีประโยชน์หรือไม่มีประโยชน์กับเราแต่ทีนี้การที่เรามีจินตนาการมีอารมณ์เชิงบวกชัดๆอะมันไปกระตุ้นให้ PNS ทำงาน ทำให้เรามีเวลาไตร่ตรองแล้วก็คิดใหม่เลยสามารถทำให้เราหลุดออกจากแพตเทิร์นเก่าได้ทีนี้อะค่ะพอเรายิ่งบอกสมอง value tag เนี่ยให้มันมุ่งความสนใจไปที่ intention เจตนารมณ์ของเราที่เราต้องการนะคะผ่านอารมณ์เชิงบวกที่ชัดมากๆเนี่ยมันก็จะยิ่งสามารถ push สิ่งเนี้ยลงไปในจิตใต้สำนึกของเรามากขึ้นซึ่งจิตใต้สำนึกเนี้ยมันจะเป็นประโยชน์กับเราในการที่เราจะได้ manifest ได้แล้วบรรลุเป้าหมายได้จริงๆ ทีนี้เพราะฉะนั้นมันเลยเป็นเหตุให้ว่าทำไมเวลาเราการทำจินตภาพหรือว่า visualization น่ะค่ะมันต้องมีการเชื่อมโยงกับอารมณ์เชิงบวกด้วยเช่นความรู้สึกแบบเรามีความสุขแล้วก็รู้สึกพึงพอใจ 3. remove the obstacle นะคะเราก็มาเอาอุปสรรคขวากหนามออกไปนะคะอุปสรรคขวากหนามนี้คืออะไรนะคะก็คือเสียงวิพากษ์วิจารณ์ของเราเองในหัวค่ะทีนี้ไอ้เสียงวิพากษ์วิจารณ์เรามาจากไหนนะคะมันมาจากระบบประสาทอัตโนมัติ SNS นี่เองค่ะซึ่งมันอยู่ตรงก้านสมองเราซึ่งเป็นส่วนที่เก่าแก่ที่สุดของสมองเราแล้วก็เกี่ยวกับการเอาตัวรอดการรอดชีวิตไปให้ได้นะคะปัญหามันเกิดขึ้นก็คือก่อนหน้านี้ค่ะ SNS พยายามจะปกป้องเราจากภัยอันตรายแบบทางกายภาพข้างนอก ให้เราแบบว่ามี fight flight response ก็คือจะหนีหรือจะสู้เสือได้นะคะแต่ทีนี้กลายเป็นว่าเวลาเรามีจุดไหนในตัวเราเองที่เราคิดว่าเราไม่ดีพออะกลายเป็นว่ามันไปกระตุ้นให้ SNS ลุกขึ้นมาสู้เหมือนกันค่ะแล้วมันกลายเป็นเสียงวิพากษ์วิจารณ์ในหัวเราแทนว่าเฮ้ย
ฮ้ยทำไมคุณมันทำได้ไม่ดีอะแล้วคนอื่นจะคิดยังไงกับคุณเนี่ยเป็นเชิงนั้นแทนนะคะทีนี้ SNS แต่ก่อนหน้าพยายามช่วยเราหนีตายตอนนี้กลายเป็นเอ่อเหมือนตัวร้ายในหัวเราแทนทีนี้เราจะทำยังไงได้ใช่ไหมคะก็คือสยังมีการวิวัฒนาการของระบบเส้นประสาทอะค่ะก็คือเส้นประสาท dorsolateral vagal nerve ซึ่งไอ้เส้นประสาทเนี้ยมันเชื่อมต่ออวัยวะภายในและก็ระบบควบคุมส่วนกลางของสมองนะคะก็คือ central executive network มันก็เป็นพื้นฐานของระบบ rest and digest ก็คือเรารู้สึกพักผ่อนแล้วก็ย่อยได้ การที่เราสามารถมีเส้นประสาทนี้อะค่ะทำให้เรารู้สึกว่าเราพักผ่อนแล้วก็ย่อยอาหารได้นะคะมันก็จะมีความสามารถในการส่งสัญญาณไปยังส่วนอื่นๆในร่างกายว่าเฮ้ยตอนเนี้ยฉันโอเคฉันไม่ได้เจอภัยอันตรายแล้วพอเรากลับมาอยู่กับปัจจุบันได้แล้วอะค่ะเราก็จะสามารถบ่มเพาะความเห็นอกเห็นใจตัวเองได้คือ self compassion ซึ่ง self compassion เนี่ยเป็นจุดอ่อนนะคะสำหรับ SNS ที่เป็นนักวิจารณ์ภัยหัวเรานะคะเรียกว่าเราอะค่ะมีความยืดหยุ่นของสมองคือ neuroplasticity นะคะเราสามารถเปลี่ยนแปลงสมองได้นะสมองมันมีความสามารถในการเปลี่ยนแปลงแล้วมันเปลี่ยนแปลงยังไงนะคะคือจากที่เราผ่านการฝึกฝนความเห็นอกเห็นใจตัวเองเนี่ยค่ะเราฝึกฝน self compassion เราก็จะเปิดใช้งานไอ้เส้นทางไอ้ vagus nerve นี่นะคะทำให้เราแบบว่ากลับมามีสติแล้วก็สามารถรู้จักมอบความรักดูแลทั้งตัวเองแล้วก็คนรักคนอื่นในชีวิตเราได้นะคะทีนี้อะค่ะเราจะ manifest ได้ก็ต่อเมื่อไอ้ระบบหนีตายเราเนี่ยมันลดลงก็คือ SNS มันต้องลดลงวิพากษ์วิจารณ์มันต้องลดลงโดยการที่เราใช้ self compassion activate ส่วนนี้นะคะ 4. Embedded the intention in your subconscious ก็คือเราต้องทำให้เจตนารมณ์ของเราลงไปอยู่ในจิตใต้สำนึกนะคะทีนี้ค่ะสมองเป็นอวัยวะส่วนที่ใช้พลังงานเยอะมากๆในร่างกายเลยเพราะฉะนั้นโดยวิวัฒนาการแล้วอาหารแต่ก่อนมันหาได้ยากเพราะฉะนั้นสมองเขาจะพยายามจำกัดการใช้พลังงานมากๆเป็นแบบสมองคือส่วนที่แบบขี้เกียจที่สุดนะคะเขาจะพยายามใช้พลังงานให้น้อยที่สุดเท่าที่เขาสามารถทำได้ทีนี้การที่ต้องคิดอะไรใหม่อะค่ะมันเป็นเท่ากับเป็นการใช้พลังงานเยอะมากสำหรับสมองจะไม่ชอบ ทีนี้อะค่ะเวลาเราบอกว่าเราอยาก manifest ใช่ไหมหมายความว่าเราอยากได้สิ่งใหม่อะเราก็ต้องทำให้เจตนารมณ์สิ่งใหม่เนี้ยทำให้สมองเราคุ้นชินจนเหมือนมันเป็นเรื่องเก่าพอมันเก่าปุ๊บเขาจะรู้สึกว่าสบายแล้วไม่ต้องใช้พลังงานเยอะแล้วเขาก็จะทำให้เราmanifest ไอ้ที่เราเจตนารมณ์เราเนี่ยได้ทีนี้นะคะเราจะทำยังไงให้สมองเนี่ยเขาคุ้นชินใช่ไหมกับไอ้ความคิดที่เราอยากจะ manifest ใหม่เนี่ยก็คือเราจะต้องใช้กระบวนการ visualization นะคะก็คือการจินตภาพร่วมกับกับความรู้สึกเชิงบวกที่ชัดมากๆและก็ต้องทำซ้ำๆๆๆเป็นระยะเวลาหนึ่งเลยจนกว่าเขาจะชิน แล้วก็สาเหตุที่เราคิดว่าบางอย่างเราทำไมมันไม่manifest นะคะเพราะอาจจะแบบว่าสมองรู้สึกว่ามันยังไม่ชินไงพอมันไม่ชินเขาก็รู้สึกว่าสิ่งเนี้ยไม่สำคัญไม่โดดเด่นสำหรับเขาที่จะต้องมาอยู่ในฟิลเตอร์ว่าสิ่งนี้สำคัญปรากฏว่าเวลาเหมือนเราเดินผ่านอะไรไปอะค่ะแทนที่สมองจะช่วยแบบรับรู้แล้วก็แบบจับโอกาสที่สามารถแบบรับรู้ได้ก็ว่าเขาก็ ignore มันไปเพราะว่าเขาไม่คิดว่ามันสำคัญสำหรับเรา ก็คือเพราะฉะนั้นนะคะมันเลยทำได้อย่างเดียวคือเราต้อง visualize จินตภาพซ้ำๆร่วมกับอารมณ์เชิงบวกที่ชัดเจนมากๆซ้ำๆค่ะ 5. Pursue your goal passionately ทีนี้ก็มาขั้นตอนลงมือทำนะคะอย่างแรกเลยก็คือเริ่มลงมือทำเล็กๆก่อนค่ะเพื่อให้เราไม่ท้อแล้วก็ไม่วิจารณ์ตัวเองมากเกินไปเพราะว่าถ้าตั้งเป้าหมายใหญ่เกินไปทำไม่สำเร็จปุ๊บเดี๋ยวเราจะวิจารณ์ตัวเองเกินไปนะคะก็ไม่ดี ทีนี้ค่ะการที่เราอยากจะmanifest ไอ้ความฝันใหญ่ๆเราได้เนี่ยเราก็ต้องทุ่มเทนะคะแล้วก็ฝังไอ้ความปรารถนาของเราให้มันลงไปในจิตใต้สำนึกแต่ว่ามันใช้เวลาค่ะแล้วก็หลังจากการที่เราแบบทำอะไรเริ่มต้นเล็กๆไปมันก็จะสะสมและในขบวนการอะค่ะสมองก็จะจับนู่นนี่นั่นเพื่อให้เป็นโอกาส
แบบว่านี่คือโอกาสนะ มันก็จะนำมาให้เราไปสู่การบรรลุเจตนารมณ์ของเราได้ อันที่2เลยก็คือจงเป็นคนที่คุณอยากช่วยเหลือค่ะ คนประเภทไหนที่คนอยากช่วยเหลือค่ะก็คนที่เป็นคนน่ารักนะคะ แล้วก็คิดทำนู่นนี่นั่นเพื่อส่วนรวม ก็คือคนที่มีพฤติกรรมเอื้อสังคมค่ะเรียกว่า pro social ในเชิงกายภาพเลยมันคือเป็นลักษณะของคนที่มีร่างกายที่ตอบสนองต่อระบบ rest and digest นะคะก็คือร่างกายเขารู้สึกว่ามันมันพักผ่อนได้มันย่อยอาหารได้นะคะพอด้วยความรู้สึกเนี้ยมันออกมาจากร่างกายคนนั้นน่ะคนรอบข้างจะอยากช่วยเราให้เราบรรลุเป้าหมายโดยสัญชาตญาณพวกเขานะคะเพราะเขารู้สึกว่าเราการกระทำของเรามันกำลัง pro social ไงเป็นประโยชน์ต่อส่วนรวม แล้วนอกเหนือจากนี้นะคะเวลาเรากำลังแบบเสียสละอะไรบางอย่างให้กับคนอื่นนะคะหรือว่าความเอื้อเฟื้อที่เราได้รับจากผู้อื่นก็ตามมันไปกระตุ้นระบบความสุขแล้วก็รางวัลของสมองของเราด้วยเหมือนกัน3เลยคือการปรับจูนเจตนารมณ์ของเรานะคะคือ align purpose นะคะว่าเราสามารถรับใช้คนอื่นได้อย่างไรบ้าง ก็คือโลกค่ะก็จะตอบสนองเราอย่างเอื้อเฟื้อต่อคนที่แบบมีจุดประสงค์ในการแบบอยากจะเยียวยารักษาคนอื่นหรือว่าให้ชีวิตมันไหลผ่านนะคะข้อ4เลยคือค้นหาความสอดคล้องกันก็คือภาษาอังกฤษใช้คำว่า synchronicity ค่ะให้เรารู้จักใช้ประโยชน์จากความสามารถตามธรรมชาติของสมองเรานะคะที่เขาสแกนหาเบาะแสต่างๆในสภาพแวดล้อมของเรา เมื่อจิตใต้สำนึกเราค่ะเขาสามารถจัดประเภทเจตนารมณ์ของเราได้แล้วว่ามันสำคัญเขาก็จะเริ่มมองหาโอกาสต่างๆค่ะเพื่อที่จะมาเติมเต็มไอ้เจตนารมณ์ของเราได้อันนี้เลยเป็นจุดเริ่มต้นของปรากฏการณ์ที่เรียกว่า synchronicity คือปรากฏการณ์แห่งความสอดคล้องกันอาจจะมีตัวอย่างของบางคนที่รู้สึกว่าเฮ้ยทำไมอยู่ๆก็มีคนมาแนะนำหนังสือเล่มแบบ3คนนี้ไม่รู้จักกันเลยแต่ว่ามาแนะนำหนังสือ เล่มเดียวกันให้กับเราหรือว่ามีอะไรที่ปรากฏขึ้นซ้ำๆนะคะสมองมันจะเริ่ม pick up cue ต่างๆในสิ่งแวดล้อมเนี้ยมาให้เรา manifest ได้เกิดขึ้นได้จริงๆ6นะคะ release expectations and open to magic ก็คือให้เราแบบปล่อยความคาดหวังของเราไปนะคะแล้วก็ให้เปิดใจต่อแบบเวทมนต์ทีนี้ค่ะ manifestation มันไม่ใช่ว่าเรา manifest visualize อะไรครั้งเดียวแต่จริงๆมันเป็นการแบบปรับแต่งแบบintention เจตนารมณ์ของเราไปเรื่อยๆจนมันแบบเจาะจงแล้วก็ชัดเจนมากขึ้นเรื่อยๆชีวิตเราผ่านไปใช่ไหมคะตัวตนเราก็เปลี่ยนไปเราก็ต้องย้อนกลับมาคิดดูว่าไอ้ที่เราอยากจะ manifest เนี่ยมันเปลี่ยนไปไหมเป็นยังไงทีเนี้ยค่ะเราก็มาเริ่มจากการที่ว่าการที่เรา visualize แล้วก็จินตภาพเราไปนะคะแล้วเราก็เปลี่ยนการกระทำเปลี่ยนคำพูดที่เราส่งออกไปในโลกนะคะเราก็กลับมาดูฟีดแบ็กที่เกิดขึ้นกับชีวิตเราเองกลายว่าเราสร้างฟีดแบ็กลูปอะค่ะแล้วมันจะปรับให้เรามีเข็มทิศภายในใจเราที่ชัดเจนยิ่งขึ้นนอกจากนี้ค่ะมันก็สิ่งที่เรียกว่า moving parts ก็คือชิ้นส่วนต่างๆที่มันเคลื่อนที่เคลื่อนไหวได้นะคะถ้าแปลไทยอีกทีมันก็แปลว่าเหมือนแบบปัจจัยต่างๆที่เราควบคุมไม่ได้ ทีนี้ค่ะเวลาเราอยากจะ manifest แล้วยิ่งความฝันแล้วยิ่งใหญ่มันก็จะยิ่งซับซ้อนแปลว่ามันอาจจะยิ่งต้องการแบบปัจจัยอื่นๆบุคคลอื่นมากมายซึ่งเป็นส่วนที่เราแบบคอนโทรลควบคุมไม่ได้เลยอันนี้เราแบบต้องปล่อยวางว่าเฮ้ยมันมีหลายครั้งที่แบบมันจะต้องมีปัจจัยข้างนอกอื่นๆที่มาสนับสนุนเราให้ทำสิ่งนี้ได้เป็นจริงอันที่3เลยก็คือต้องรู้จักกระจายโอกาสของเราด้วยค่ะ ก็คือการที่เรามีกลยุทธ์มากมายนะคะที่สามารถช่วยให้เราบรรลุเป้าหมายหรือผลลัพธ์ได้หลายๆแบบเนี่ยมันดีกว่าการที่เราแบบทุ่มทุกอย่างไปแบบแค่อย่างเดียวว่าสิ่งเนี้ยจะต้องผลลัพธ์ออกมาหน้าตาแบบเนี้ยแบบเดียวกลายเป็นว่าถ้ามีแค่นั้นน่ะค่ะเราจะแบบกดดันตัวเองมากเลยว่าสิ่งเนี้ยมันจะต้องเกิดผลลัพธ์แบบนี้เท่านั้นให้เราแบบกระจาย opportunities โอกาสของเราด้วยนะคะ รวมที่อย่างที่2คือเจตนารมณ์ของเราอะค่ะมันจะต้องสอดคล้องกับสิ่งที่ใหญ่กว่าตัวเองก็คือต้องมี meaning นอกเหนือจากตัวเองไม่ได้มีประโยชน์แค่กับฉันเพราะว่ามันจะไม่ทำให้เราแบบยึดติดกับผลลัพธ์
เพราะจริงๆแล้วอะค่ะการที่เรายึดติดกับผลลัพธ์อะมันเป็นรูปแบบหนึ่งของความกลัวซึ่งความกลัวค่ะจากบทก่อนหน้าก็คือความกลัวมันคืออารมณ์ที่รบกวนอ่า self agency เนอะความสามารถที่เรารู้สึกว่าเราควบคุมชีวิตตัวเองได้ยิ่งไปยึดติดก็ยิ่งกลัวนะคะแล้วยิ่งกลัวก็แปลว่ายิ่งรู้สึกว่าเราไม่มีพลังในการควบคุมชีวิตตัวเองแล้วกลายเป็นว่าการยิ่งยึดติดกับผลลัพธ์อย่างมากเกินไปอะค่ะเราสามารถใช้การฝึกผ่อนคลายเพื่อให้เรากลับมาบาลันซ์กลับมาสมดุลได้นะคะอันที่4คือ gratitude ก็คือความรู้สึกแบบซาบซึ้งขอบคุณนะคะนักวิจัยเขาสรุปว่าไอ้อารมณ์ความรู้สึกขอบคุณเนี่ย gratitude เนี่ยทำให้เรามีความรู้สึกว่าเราอะได้รับการสนับสนุนจากคนรอบข้างจากสิ่งต่างๆแล้วก็ทำให้เราเองอะก็มีความปรารถนาที่อยากจะสนับสนุนคนอื่นด้วย รวมถึงนะคะ gratitude อะทำให้เรารู้สึกแบบโล่งใจแล้วก็หายเครียดได้ด้วย ก็ลองไปฝึกเขียน gratitude journal กันนะคะ อันนี้คือมีวิจัย 5. สำหรับหลายๆคนน่ะค่ะมันคงไม่มีอะไรรู้สึกดีไปกว่าการที่เราได้รับคำชมได้รับการยอมรับหรือว่าการที่เราแบบบรรลุเป้าหมายที่เราตั้งใจไว้นะคะซึ่งมันมีคำศัพท์ด้วยเรียกว่า completion bias ก็คือทำอะไรแล้วมันสำเร็จน่ะค่ะมันเป็นอธิบายได้ว่ามันคือแรงจูงใจที่มันแบบมีพลังมากๆที่เราอยากจะทำงานให้มันสำเร็จอะ มันเกิดจากอะไรนะคะ มันเกิดจากการที่สมองเรามันปลดปล่อยโดพามีนไปกระตุ้นในไอ้ศูนย์รางวัลของสมองของเรา แต่ข้อเสียของแรงจูงใจประเภทนี้เลยค่ะ เมื่อเวลาเราทำงานไม่เสร็จอะกลายว่าเราจะมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์แบบปะทุขึ้นมา แล้วมันก็ทำให้เราหมกมุ่นกังวลแล้วก็ทรมาน แล้วไอ้ความคิดประเภทนั้นน่ะค่ะมันกลายเป็นว่าทำให้ขัดขวางความสามารถของเราที่เราจะโฟกัส intention เจตนารมณ์ของเราที่เราอยากจะ manifest อย่างมีประสิทธิภาพทีเนี้ยค่ะมันมีคำว่า equanimity ความความสงบเยือกเย็นที่เราสามารถแบบความรักษาอารมณ์ของเราได้ไม่ว่าจะมีอะไรขึ้นลงในชีวิตนะคะเราสามารถแบบควบคุมอารมณ์ของเราให้มันแบบนิ่งสงบได้เราก็คือการที่เราไม่ยึดติดอะค่ะไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นอย่างดั่งใจฉัน หรือไม่เกิดขึ้นดั่งใจฉันด้วยซ้ำคือถ้าเราแบบสงบเยือกเย็นได้นะคะไม่ไปยึดติดกับผลลัพธ์เกินไปมันก็จะไม่ตึงเครียดค่ะแล้วเราก็จะเวลาถ้าเกิดเราทำอะไรผิดพลาดขึ้นมาเนี่ยเราก็จะให้อภัยตนเองได้แล้วก็โอเคเดี๋ยวเราลองทำกันใหม่นะ Fun fact นะคะว่าคราวที่แล้วว่า Good Vibes มันรู้สึกได้เพราะอะไรนะคะในเชิงวิทยาศาสตร์เลยคือจริงๆแล้วหัวใจเราค่ะมันมีคลื่นพลังงานไฟฟ้าซึ่งสามารถถูกตรวจจับได้ทั้งที่ห่างออกไปจากร่างกายเราอะหลายฟุตและไอ้ที่คลื่นไฟฟ้าเนี่ยมันก็แตกต่างขึ้นอยู่กับอารมณ์ของเราณตอนนั้นๆก็คนอื่นสามารถรับรู้ได้ถึงไอ้คลื่นนี้ที่มันกระทบออกมาจากตรงอกเรานะคะ เพราะอะไรคือต่อให้เรามีจังหวะอัตราการเต้นหัวใจเท่ากันน่ะค่ะอย่างเช่น60 beats per minute ก็คือ60ครั้งต่อนาทีแต่ว่ามันจะมีสิ่งที่เรียกว่า heart rate variability ก็คืออัตราการผันแปรของหัวใจอะค่ะที่เต้นไม่เท่ากันอาจจะแบบ0.8ถึง1.2วินาทีอะค่ะมันจะแบบมีการผันแปรที่ไม่ได้เป๊ะๆทีนี้คนที่เครียดอะค่ะเพราะว่าอัตราการผันแปรมันน้อยลงก็คือแปลว่ามันเป๊ะ แล้วเวลาหัวใจมันเต้นเป๊ะๆอะคนอื่นรับรู้ได้เลยว่าคนนี้เครียดหรือว่าอีกคนนะคะที่เขาเต้น60ครั้งต่อนาทีเหมือนกันเนี่ยแต่ว่า heart rate variability เขาผันแปรเยอะกว่าก็คือเป็นคนรีแลกซ์ค่ะสบายๆ ถ้าสรุปเรื่อง manifestation ของคุณหมอเจมส์โดรีเลยนะคะก็คืออย่างแรกเลยเราต้องหยุดเชื่อว่าสิ่งต่างๆข้างนอกเราค่ะจะมาเป็นคนที่แก้ปัญหาเราได้แต่ว่าให้เราอะตระหนักถึงความสามารถและก็พลังของสมองของเราพลังของจิตใจของเราแทนอย่างที่2เลยค่ะการ manifestation เนี่ยจริงๆมันคือการที่เราเชื่อในความเป็นไปได้ว่าเราอะ สามารถเปลี่ยนแปลงได้แม้ว่าแผลทางใจเราต่างๆมันอาจจะทำให้เรารู้สึกว่ามันยากที่จะเปลี่ยนแปลงนะคะแต่ว่าไอ้ความยืดหยุ่นของสมองไอ้ neuroplasticity เนี่ยช่วยให้สมองเราปรับตัวแล้วก็สร้างสมองเส้นทางใหม่ผ่านแบบ intention เจตนาแล้วก็การฝึกฝนทำซ้ำๆนะคะได้แล้วไอ้ความยืดหยุ่นของสมองเนี่ยมันสามารถให้เราอะสร้างวงจรใหม่แล้วก็
ตัดระบบวงจรเก่าที่ไม่เป็นประโยชน์กับเราอีกต่อไปได้แล้วอย่างสุดท้ายเลยก็คือการ manifestation น่ะค่ะมันเกี่ยวข้องกับการที่เราอะฝังความคิดลงไปในจิตใต้สำนึกแล้วก็เราใช้จินตนาการ visualization น่ะค่ะแล้วก็อารมณ์เชิงบวกที่ชัดเจนมากๆอะช่วยให้สมองติดแท็ก value tagging ติดแท็กว่าเป้าหมายอะมันสำคัญทำให้เรามีโอกาสบรรลุเป้าหมายมากขึ้นแล้วก็ทั้งนี้ทั้งนั้นน่ะค่ะแม้ว่าไม่ใช่ทุกเป้าหมายเราจะทำสำเร็จได้แต่ว่าการใช้เทคนิคเหล่านี้ทั้งหมดอะค่ะก็จะเพิ่มโอกาสในการเปลี่ยนแปลงในทางบวกให้กับเราได้แล้วก็สุดท้ายแล้วคือ manifestation อะมันคือการที่เราฝึกฝนความเป็นอยู่ที่ดีนะคะแล้วก็การที่เรามีความหวังที่ว่าแล้วก็ทำให้เรามีชีวิตที่มีความหมายมากขึ้น สุดท้ายแล้วก็แนะนำหนังสือกันนะคะนุกจะแบ่งเป็น2ส่วนก็คือหนังสือส่วนของ Life Coach นะคะและก็หนังสือส่วนคุณหมอแล้วก็วิทยาศาสตร์แบ็กอัพนะคะหนังสือส่วน Life Coach เลยที่ผ่านตานุกเลยจะมี3เล่มนะคะ2เล่มจาก Louise Hay คือ You Can Heal Your Life ชีวิตนี้ลิขิตได้นะคะแล้วก็ Mirror Work จาก Louise Hay อีกเล่มเลยชื่อสวยและรวยด้วยจิตวิทยาสมองค่ะโอคุอิมาอยู่จากสำนักพิมพ์วีเลอร์เมืองไทยหาซื้อได้นะคะ แล้วก็ส่วนของ Life Coach ที่อื่นๆที่นุกไม่เคยอ่านนะคะจะมีเช่น The Secret Rhonda Byrne นะคะแล้วก็ Good Vibes Good Life ใช้คลื่นพลังบวกดึงดูดพลังสุขของ Bex King แล้วก็ Manifest 7 Steps to Living Your Best Life ของ Roxy Nafousi นะคะ Manifest 7 ขั้นตอนพลิกชีวิตสู่ความสำเร็จที่ใจปรารถนา แล้วก็ส่วนหนังสือที่เป็นของวิทยาศาสตร์นะคะก็มี2เล่มก็คือ1นะคะ The Source by Dr. Tara Swart เป็นหนังสือของคุณหมอที่เป็นจิตแพทย์นะคะรวมถึงเป็นอาจารย์สอนเลคเชอร์ที่ MIT แล้วก็อีกเล่มที่2ก็คือเล่มนี้ที่นุกวันนี้สรุปไปนะคะชื่อ Mind Magic ของ James Doty ก็ใครสามารถหาอ่านได้อ่านภาษาอังกฤษได้ก็ลองไปดูกันนะคะวันนี้ก็ขอบคุณค่ะ